Different types of essays ในบทเรียนนี้ผู้เรียนจะได้ทำความคุ้นเคยกับรูปแบบการเขียนต่างๆเพื่อที่จะได้นำมาใช้ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม6รูปแบบการเขียนที่เราจะมาศึกษากันในบทเรียนนี้ได้แก่การเขียนแบบเชิงบอกเล่า narrative essay การเขียนเชิงแสดงเหตุและผล cause and effect essay การเขียนเชิงอธิบายความ explanatory essay การเขียนเชิงพรรณนา descriptive essay การเขียนเชิงเปรียบเทียบ comparative essay และการเขียนเชิงโต้แย้ง argumentative essay narrative essay การเขียนเชิงบอกเล่าคือการเขียนเล่าเรื่องเท้าความเหตุการณ์ตามลำดับสิ่งที่เกิดขึ้นผู้เขียนจะถ่ายทอดภาพที่ชัดเจนของเรื่องราวที่เกิดขึ้นการเขียนเชิงบอกเล่ามักจะพบเห็นในการเล่านิทานการเขียนนวนิยายการเขียนรายงานการเขียนสารคดีเป็นได้ทั้งเรื่องเล่าที่เป็นข้อเท็จจริงและเรื่องเล่าที่แต่งขึ้นส่วนงานเขียนเชิงวิชาการจะนำการเขียนเชิงบอกเล่าเพื่อใช้ในการให้ข้อมูลของเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในการสร้างและดำเนินงานการวิจัยดังนั้นในการเขียนประเภทนี้บัณฑิตมักจะนำเสนอข้อคิดเห็นชี้หลักการที่สำคัญและสนับสนุนหลักการนั้นประโยคที่ใช้ในการสนับสนุนมีความกระชับและให้ข้อมูลต่อประเด็นหลักได้อย่างชัดเจนคำกริยาและคำขยายต้องสั้นกระชับชัดเจนผู้เขียนสามารถนำเทคนิคการใช้เครื่องหมายคำพูดมาใช้เน้นเนื้อหาวลีบางตอนได้นะคะและดึงความสนใจของผู้อ่านได้โดยรายงานเป็นประเด็นปัญหาหรือทำเป็นลำดับขั้นตอนข้อควรระวังคือในบางครั้งการเขียนเชิงบอกเล่าอาจขาดคุณลักษณะการคิดวิเคราะห์ขั้นสูงเพราะรูปแบบการเขียนเชิงบอกเล่านี้จะไม่มีประโยคโต้แย้งและขาดเนื้อหาส่วนการวิเคราะห์และสังเคราะห์ความค่ะ Cause and Effects Essay การเขียนเชิงแสดงเหตุและผลเป็นการเขียนที่อธิบายถึงสาเหตุของสิ่งที่เกิดขึ้นและในขณะเดียวกันแสดงความคิดเห็นถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นด้วยในการเขียนเชิงแสดงเหตุและผลผู้เขียนต้องตรวจสอบและแสดงเหตุและผลที่มีน้ำหนักในงานเขียนของตนไว้อย่างชัดเจนและสิ่งที่สำคัญมากสำหรับงานเขียนประเภทนี้คือ transitional signals หรือตัวเชื่อมที่แสดงเหตุและผลดังตารางตัวอย่างในหน้านี้นะคะ explanatory essay การเขียนเชิงอธิบายความเป็นการใช้โทนหรือน้ำเสียงที่เป็นกลางเพื่อที่จะอธิบายหรือบรรยายถึงเหตุการณ์และสถานการณ์โดยไม่พยายามที่จะโน้มน้าวหรือให้ข้อโต้แย้งใดๆกับผู้อ่านดังนั้นการเขียนเชิงอธิบายความมีการอธิบายและอภิปรายความเป็นอย่างเป็นทางการบางครั้งจึงถูกเรียกว่าการเขียนแบบ informative หรือ expository การเขียนแบบนี้มีลักษณะเด่นอยู่ที่ให้ข้อมูลโดยปราศจากการลำเอียงมีการอธิบายข้อมูลโดยใช้หลักฐานที่สอดคล้องและชัดเจนและนำเสนอข้อมูลด้วยการอภิปรายอย่างเป็นทางการเป็นการอธิบายเชิงอธิบายความให้ความสำคัญกับการเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการเขียนเชิงอธิบายความจะพบเจอได้ในงานเขียนรายงานข้อสอบประจำภาคการเขียนบทความทางวิทยาศาสตร์และข้อความที่ปรากฏในสารานุกรมเป็นต้นค่ะ descriptive essay การเขียนเชิงพรรณนาผู้เขียนมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อบรรยายและให้ข้อมูลรายละเอียดอย่างถี่ถ้วนผู้เขียนส่วนใหญ่จะเลือกใช้คำที่มีสีสันออกรสออกชาติเพื่อดึงดูดใจผู้อ่านให้เห็นภาพและสามารถจินตนาการถึงเรื่องที่กำลังเล่าอยู่ได้อย่างชัดเจนการเขียนเชิงพรรณนายังสร้างสมประสบการณ์ให้ผู้อ่านมีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์และในขณะเดียวกันช่วยผู้อ่านเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งและถ่องแท้ต่อเนื้อหาที่กำลังศึกษาอยู่การเขียนเชิงพรรณนานี้ผู้เขียนจำเป็นต้องบันทึกรายละเอียดของข้อมูลที่กำลังศึกษาอยู่โดยละเอียด
ต้องเลือกใช้ภาษาในการบรรยายหัวข้อนั้นๆได้อย่างกระชับและชัดเจนต้องตัดสินใจเลือกใช้คำที่จะส่งผลกระทบต่อโสตประสาททั้ง5ของผู้อ่านต้องสามารถกระตุ้นให้ผู้อ่านมีความรู้สึกร่วมคุ้นเคยราวกับอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยและในการเขียนเชิงพรรณนานี้ผู้เขียนต้องมีการวางแผนที่ดีเพื่อถักทอแต่ละถ้อยคำและสานต่อแต่ละประโยคให้สอดคล้องและประทับอยู่ในใจของผู้อ่านตลอดไป Comparative essay การเขียนเชิงเปรียบเทียบคือการเขียนที่นำข้อเหมือนและข้อแตกต่างของหัวข้อที่อยู่ในประเภทเดียวกันหรือใกล้เคียงกันอย่างน้อย2หัวข้อขึ้นไปมาเปรียบเทียบกันโดยละเอียดดังนั้นก่อนจะเริ่มต้นการเขียนแบบนี้ผู้เขียนต้องมีข้อมูลทั้ง2ด้านที่ศึกษาค้นคว้ามาเรียบร้อยแล้วนำมาประเมินและวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณหลังจากนั้นถึงจะรวบรวมและลงมือเขียนโดยคำนึงถึงเอกภาพและความสอดคล้องของเนื้อหาและการเรียงลำดับของเนื้อหาที่เหมาะสมขั้นตอนการเขียนเชิงเปรียบเทียบอาจมีสิ่งที่ต้องคำนึงถึงได้ดังนี้นะคะผู้เขียนต้องหาข้อแตกต่างที่เด่นๆรวมถึงข้อเหมือนด้วยของข้อมูลที่ต้องการเปรียบเทียบและนำข้อมูลทั้งสองมาใส่ใน Venn diagram Venn diagram สามารถช่วยวางโครงสร้างที่ชัดเจนให้กับการเริ่มต้นการเขียนได้ดีโดยเฉพาะในงานเขียนเชิงเปรียบเทียบนะคะหลังจากที่ได้อ่านข้อมูลทั้งสองด้านแล้วผู้เขียนควรขัดเกลาภาษาและประโยคที่ใช้ในการเปรียบเทียบเชิงโต้แย้งนี้ให้มีความชัดเจนผู้เขียนต้องตัดสินใจในเรื่องของการจัดรูปแบบของย่อหน้าว่าจะเปรียบเทียบทีละหัวข้อหรือจะเปรียบเทียบข้อเหมือนและข้อแตกต่างทีละประเด็นไปหลังจากนั้นผู้เขียนควรจะวางโครงสร้างหรือเอาไลน์ของงานเขียนโดยเขียนเป็นหัวข้อหลักหัวข้อย่อยรายละเอียดหลักและรายละเอียดย่อยค่ะในการเขียนเชิงเปรียบเทียบเราต้องใช้ transitional words หรือตัวเชื่อมเช่นถ้าเราเชื่อมความเหมือนเราอาจเชื่อมด้วยถ้อยคำหรือวลียกตัวอย่างนะคะ both similarly likewise ถ้าเชื่อมความต่างเราอาจเชื่อมด้วย on the other hand whereas by contrast contrastingly และเมื่องานเขียนทุกงานเสร็จผู้เขียนควรตรวจทานหาความผิดด้านไวยากรณ์ตัวสะกดและเครื่องหมายวรรคตอนด้วยนะคะ Argumentative essay การเขียนเชิงโต้แย้งอาศัยการสำรวจและการศึกษาค้นคว้าเชิงลึกรวมถึงการสัมภาษณ์การทดลองการเฝ้าสังเกตและการระดมความคิดจากขั้นตอนดังกล่าวผู้เขียนจะได้เรียนรู้และมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในหัวข้อที่ตนกำลังศึกษาอยู่และมีมุมมองที่กว้างขึ้นด้วยค่ะ Transitional word ก็ยังมีบทบาทสำคัญในงานเขียนประเภทนี้ตั้งแต่ต้นจนจบสิ่งที่ผู้เขียนควรคำนึงถึงในงานเขียนเชิงโต้แย้งก็คือในงานเขียนของเรามีประโยคข้อโต้แย้งที่ชัดเจนพร้อมหลักฐานที่สนับสนุนข้อโต้แย้งนั้นอย่างสมบูรณ์รัดกุมและมีเหตุผลที่พิสูจน์ได้ด้วยไหมผู้เขียนได้ใช้คำเชื่อมระหว่างย่อหน้าบท introduction บทเนื้อเรื่องที่เป็น body และบทสรุป conclusion ได้ถูกต้องและเหมาะสมหรือยังผู้เขียนยังต้องใช้การนำเสนอข้อเท็จจริงข้อมูลทางสถิติหรือเกร็ดข้อมูลที่สำคัญในย่อหน้าบทเนื้อเรื่องนี้ด้วยนะคะในการเขียนเชิงโต้แย้งผู้เขียนต้องเขียนย้ำในย่อหน้าบทสรุปด้วยถ้อยคำและประโยคโดยใช้ความคิดขั้นสูงนำหลักฐานที่ผู้เขียนได้วิเคราะห์มาแล้วกล่าวย้ำอีกครั้งอย่างมีนัยยะสำคัญค่ะไม่ใช่เพียงแต่เขียนตอกย้ำซ้ำทวนเหมือนย่อหน้าที่ผ่านมานะคะ